ในตอนจบนี้เราจะพูดถึงวิธีการกระตุ้นเปิดจักระทั้ง7ด้วยตัวเองการกระตุ้นไฟทางจิตวิญญาณหรือกุณฑาลินีเพื่อเข้าถึงภาวะเหนือจิตสำนึกการเข้าใจพลังงานจักระและเส้นทางพลังงานหรือจักระและนาทิในศาสตร์โยคะและพลังงานของมนุษย์จักระและเส้นทางพลังงานเป็นองค์ประกอบสำคัญที่มีผลต่อร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของมนุษย์จักระหมายถึงศูนย์พลังงานในร่างกายที่ทำหน้าที่รับและถ่ายโอนพลังงานไปยังระบบต่างๆนาทิหมายถึงเส้นทางพลังงานที่ลำเลียงพลังชีวิตหรือพลังปราณไปยังจักระและร่างกายในศาสตร์โยคะของอินเดียเชื่อว่าการเปิดและสมดุลของจักระจะช่วยให้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งทางร่างกายอารมณ์และจิตวิญญาณพลังปราณหรือพลังชีวิตเป็นพลังงานสำคัญที่ไหลเวียนผ่านร่างกายผ่านเส้นทางพลังงานหรือที่เรียกว่านาทิซึ่งมีอยู่มากกว่า 72,000 สายในร่างกายแต่เส้นทางที่สำคัญที่สุดมี3สายได้แก่ 1. สุสุมนานาทิหรือเส้นพลังงานหลักเป็นเส้นทางพลังงานที่อยู่ตรงกลางของร่างกายโดยทอดยาวจากฐานกระดูกสันหลังไปจนถึงกระหม่อมทำหน้าที่เป็นทางผ่านของพลังงานกุณฑาลินีชักติที่ไหลขึ้นสู่จักรมงกุฎเป็นเส้นทางที่ถูกเปิดขึ้นเมื่อบุคคลพัฒนาจิตวิญญาณและทำสมาธิถึงระดับสูง 2. อิธานาทิหรือเส้นพลังงานเย็นตั้งอยู่ทางซ้ายของสุชุมนานาดีเป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับดวงจันทร์และพลังงานเย็นสัมพันธ์กับจิตใต้สำนึกอารมณ์และความสงบเชื่อมโยงกับระบบประสาทพาราซิมพาเทติก 3. ปิงคลานาทิหรือเส้นพลังงานร้อนตั้งอยู่ทางขวาของสุชุมนานาดีเป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์และพลังงานร้อนสัมพันธ์กับพลังงานกระตุ้นการคิดเชิงตรรกะและการทำงานของร่างกายเชื่อมโยงกับระบบประสาทซิมพาเทติกเมื่ออิธาและปิงคลาทำงานอย่างสมดุลพลังงานปราณจะสามารถไหลเข้าสู่สุชุมนานาดีได้ทำให้เกิดการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณจักระทั้ง7และความสัมพันธ์กับเส้นทางพลังงานจักระเป็นศูนย์พลังงานที่สำคัญซึ่งทำหน้าที่รับพลังงานและกระจายไปทั่วร่างกายเมื่อจักระเปิดและสมดุลพลังงานปราณสามารถไหลเวียนได้อย่างอิสระ 1. จักระมูลฐานรากฐานพลังชีวิตตั้งอยู่ที่ฐานกระดูกสันหลังเป็นแหล่งเก็บพลังงานกุณฑาลินีเกี่ยวข้องกับความอยู่รอดความมั่นคงและสัญชาตญาณพื้นฐานหากถูกปิดกั้นอาจทำให้เกิดความกลัวและความไม่มั่นคงวิธีการเปิดจักรมูลฐานคือทำสมาธิแบบโยคะมูลบันทาใช้คำบริกรรมว่าลำทำท่าโยคะมลาสานา 2. จักระสวาทิฏฐานศูนย์อารมณ์และความคิดสร้างสรรค์ตั้งอยู่บริเวณกระดูกเชิงกรานเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความสัมพันธ์และพลังงานทางเพศหากถูกปิดกั้นอาจทำให้เกิดปัญหาทางอารมณ์และความไม่สมดุลของฮอร์โมนวิธีเปิดจักรสวาทิฏฐานคือฝึกการทำสมาธิเพื่อควบคุมอารมณ์ใช้คำบริกรรมว่าวัมทำท่าโยคะผีเสื้อ 3. จักระมณีปุระศูนย์พลังงานและความมั่นใจตั้งอยู่บริเวณสะดือเป็นแหล่งพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมชีวิตและความมั่นใจในตนเองหากถูกปิดกั้นอาจทำให้เกิดความวิตกกังวลหรือความรู้สึกไม่มีพลังวิธีเปิดจักระมณีปุระคือฝึกการหายใจแบบกาปลาปาติใช้คำบริกรรมว่ารำทำท่าโยคะเรือ 4. จักระอนาหะศูนย์แห่งความรักและความเมตตาตั้งอยู่ที่กลางอกเกี่ยวข้องกับความรักความเห็นอกเห็นใจและความสมดุลของอารมณ์หากถูกปิดกั้นอาจทำให้เกิดความเก็บกดทางอารมณ์วิธีเปิดจักระอนาหะคือฝึกสมาธิเพื่อเปิดหัวใจใช้คำบริกรรมว่ายำทำท่าโยคะอูฐ 5. จักระวิสุทธะศูนย์การสื่อสารและความจริงตั้งอยู่ที่ลำคอเกี่ยวข้องกับการพูดการฟังและความสามารถในการสื่อสารหากถูกปิดกั้นอาจทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสารและความเชื่อมั่นในตนเองวิธีเปิดจักระวิสุทธะคือ
ฝึกการเปล่งเสียงและใช้เสียงจากคำบริกรรมว่าฮัมทำท่าโยคะปลา 6. จักระอาทยาตาที่ 3 และยานทิพย์ตั้งอยู่ระหว่างคิ้วเกี่ยวข้องกับสัญชาตญาณความเข้าใจและยานทิพย์หากถูกปิดกั้นอาจทำให้เกิดความสับสนได้ง่ายและขาดวิสัยทัศน์วิธีเปิดจักระอาทยาคือฝึกสมาธิแบบการจ้องเทียนใช้คำบริกรรมว่าขสัมทำท่าโยคะเด็ก 7. จักระสหัสราระศูนย์แห่งการตื่นรู้ตั้งอยู่ที่กระหม่อมเป็นประตูสู่ความหลอมรวมกับจักรวาลและจิตสำนึกสูงสุดหากถูกปิดกั้นอาจทำให้ขาดความเชื่อมโยงกับจักรวาลและการตื่นรู้วิธีเปิดจักระสหัสราระคือฝึกสมาธิแบบนาดาโยคะใช้คำบริกรรมว่าโอมทำท่าโยคะสีรสาสนะวินัยทางจิตวิญญาณกุญแจสู่การพัฒนาจิตสำนึกการเดินทางสู่ภาวะเหนือจิตสำนึกต้องอาศัยวินัยทางจิตวิญญาณที่เข้มแข็งซึ่งประกอบด้วยหลายองค์ประกอบสำคัญดังนี้ 1. การฝึกสติการมีสติในทุกช่วงเวลาช่วยให้เราสามารถควบคุมพลังงานจิตและหลุดพ้นจากความฟุ้งซ่านแนวทางฝึกสติสังเกตลมหายใจอย่างมีสติฝึกการมีสติขณะทำกิจกรรมประจำวันฝึกการรับรู้ความคิดโดยไม่ตัดสิน 2. การควบคุมอาหารมีผลต่อพลังงานของร่างกายและจิตใจการรับประทานอาหารที่บริสุทธิ์ช่วยเสริมสร้างพลังจิตอาหารที่ช่วยเสริมพลังจิตได้แก่อาหารมังสวิรัติที่สดใหม่อาหารที่ไม่มีสารเคมีหรือสารกันบูดสมุนไพรและเครื่องเทศที่ช่วยปรับสมดุลพลังงาน 3. การรักษาความบริสุทธิ์ทางความคิดการควบคุมความคิดและลดอารมณ์ด้านลบเป็นพื้นฐานของการพัฒนาจิตวิญญาณแนวทางปฏิบัติได้แก่หลีกเลี่ยงสื่อที่มีพลังงานเชิงลบฝึกคิดเชิงบวกและฝึกการให้อภัยอ่านหนังสือที่ช่วยพัฒนาจิตใจพลังแห่งไฟทางจิตวิญญาณและผลกระทบต่อร่างกาย 1. ความหมายของไฟทางจิตวิญญาณคืออะไรไฟทางจิตวิญญาณเป็นแนวคิดสำคัญในศาสตร์แห่งสมาธิและจิตวิญญาณซึ่งหมายถึงพลังงานที่สามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณของมนุษย์ไปสู่ระดับที่สูงขึ้นในหลายวัฒนธรรมโบราณไฟถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของการชำระล้างความรู้แจ้งและการตื่นรู้ไฟนี้เป็นพลังงานที่สามารถเปลี่ยนแปลงมนุษย์จากการมีจิตใจที่หยาบกระด้างไปสู่จิตใจที่บริสุทธิ์และมีสติสัมปชัญญะสูงขึ้นในปรัชญาอินเดียพลังงานนี้เกี่ยวข้องกับกุณฑลินีชักติซึ่งเป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณฐานกระดูกสันหลังและสามารถถูกกระตุ้นให้ตื่นขึ้นโดยผ่านการฝึกโยคะและสมาธิ 2. ไฟทางจิตวิญญาณและบทบาทในการพัฒนาจิตสำนึกไฟทางจิตวิญญาณทำงานโดยการเผาผลาญพลังงานเก่าที่เป็นอุปสรรคต่อการเติบโตของจิตสำนึกและกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับที่ลึกซึ้งขึ้นเผาผลาญอัตตาและสิ่งที่ฉุดรั้งจิตวิญญาณพลังงานนี้ช่วยกำจัดความคิดและอารมณ์ด้านลบเช่นความโกรธโลภหลงหรือความกลัวที่สะสมในจิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนการเผาผลาญขยะทางจิตใจเพื่อให้เกิดการตื่นรู้กระตุ้นพลังงานจักระไฟทางจิตวิญญาณช่วยเปิดและกระตุ้นจักระซึ่งเป็นศูนย์พลังงานที่สำคัญของร่างกายในคนทั่วไปจักระบางส่วนอาจถูกปิดกั้นหรือทำงานได้อย่างจำกัดแต่เมื่อพลังงานนี้ถูกกระตุ้นจักระจะเริ่มทำงานอย่างสมดุลส่งผลให้ร่างกายและจิตใจมีพลังและความสมดุลมากขึ้นขยายจิตสำนึกและการเชื่อมโยงกับจักรวาลเมื่อไฟทางจิตวิญญาณถูกปลุกขึ้นมาบุคคลจะเริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับพลังงานจักรวาลและสามารถรับรู้มิติที่ลึกซึ้งขึ้นของความจริง 3. ไฟทางจิตวิญญาณทำงานอย่างไรในร่างกายพลังงานนี้มีลักษณะเป็นคลื่นพลังงานที่ไหลเวียนผ่านระบบพลังงานของร่างกายซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้หลายระดับ 1. ผลดีต่อร่างกายได้แก่ 1. การทำให้พลังงานเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลบุคคลที่ผ่านการกระตุ้นไฟทางจิตวิญญาณมักจะรู้สึกถึงกระแสพลังงานที่เพิ่มขึ้นบางครั้งอาจรู้สึกเหมือนมีไฟไหลผ่านร่างกาย 2. บางคนอาจรู้สึกร้อนมากขึ้นหรือมีเหงื่อออกมากแม้อยู่ในที่เย็น 3. แรงสั่นสะเทือนในร่างกายบางคนอาจมีอาการสั่นหรือรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากภายใน
4. การหลั่งสารเคมีที่สำคัญในสมอง การปลุกไฟทางจิตวิญญาณสามารถกระตุ้นการหลั่งของสารสื่อประสาทเช่นเซโรโทนินโดปามีนและเมลาโทนินซึ่งช่วยทำให้เกิดความสงบและความสุข 2. ผลดีต่อจิตใจและอารมณ์การขจัดความเครียดและอารมณ์ด้านลบพลังงานนี้สามารถช่วยปลดปล่อยอารมณ์ที่ถูกกดทับและทำให้จิตใจสงบขึ้นเพิ่มสติและสมาธิเมื่อไฟทางจิตวิญญาณถูกกระตุ้นสมองจะเข้าสู่สภาวะคลื่นอัลฟาหรือเทตาซึ่งเป็นภาวะที่ช่วยให้เกิดสมาธิที่ลึกซึ้งขึ้นการตระหนักรู้ที่สูงขึ้นบุคคลอาจมีความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับชีวิตและการดำรงอยู่ 3. ผลกระทบต่อจิตวิญญาณประสบการณ์แห่งความหลอมรวมบุคคลอาจสัมผัสถึงการเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลการเข้าถึงมิติที่สูงขึ้นบางคนอาจมีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณเช่นการเห็นแสงสว่างภายในหรือการติดต่อกับพลังงานที่สูงกว่าการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตบุคคลที่ผ่านการปลุกพลังนี้มักจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตนเองหันมาใช้ชีวิตที่มีเป้าหมายสูงขึ้นและหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้พลังงานถดถอย 4. วิธีการปลุกพลังไฟทางจิตวิญญาณพลังงานนี้สามารถถูกกระตุ้นผ่านเทคนิคหลายรูปแบบเช่น 1. การทำสมาธิการทำสมาธิแบบราชาโยคะซึ่งเน้นการควบคุมจิตให้นิ่งการทำสมาธิแบบกุณฑลินีที่ออกแบบมาเพื่อกระตุ้นพลังงานที่ฐานกระดูกสันหลัง 2. การฝึกการควบคุมลมหายใจหรือการควบคุมพลังปราณการฝึกหายใจแบบโยคะสามารถช่วยกระตุ้นพลังงานไฟภายใน 3. การปฏิบัติโยคะบางท่าเช่นท่าคอบราหรือท่าบูจังกาสนะช่วยกระตุ้นพลังงานที่ฐานจักระท่าดอกบัวหรือปัดมัสนะช่วยรวมพลังงานเข้าสู่จักระมงกุฎ 4. การรักษาสุขภาพกายและจิตใจรับประทานอาหารที่เป็นพลังงานสะอาดเช่นอาหารมังสวิรัติหรืออาหารที่สดใหม่หลีกเลี่ยงสิ่งเสพติดเช่นแอลกอฮอล์หรือยาเสพติดที่ทำให้พลังงานถดถอยฝึกการมีสติในทุกกิจกรรมของชีวิตบทบาทของยุคใหม่ปัจจุบันมนุษยชาติอยู่ในช่วงของยุคแห่งราศีกุมซึ่งเน้นพลังของการทำสมาธิเป็นหมู่คณะและการขยายตัวของจิตสำนึกร่วมกันการเข้าถึงภาวะเหนือจิตสำนึกไม่ได้เป็นเพียงการตื่นรู้ส่วนบุคคลแต่ยังเป็นกระบวนการที่ช่วยให้มนุษย์สามารถเชื่อมโยงกันเป็นหนึ่งเดียวและนำพาโลกไปสู่สังคมที่มีความรักและความเข้าใจมากขึ้นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆจากฮิสโตโซนค่ะ